สวัสดีครับพี่ดีชาแนลครับวันนี้เราอยู่กับเมาส์ใหม่จาก Pulsar ครับแบรนด์คนขยันของเราครับกับน้องใหม่ในเมาส์ซีรีส์ X2 ครับตัวนี้ X2N นะครับ N เนี่ยย่อมาจาก narrow นะครับแปลว่าแคบนะครับแปลว่าเมาส์ตัวนี้ครับส่วนกลางเนี่ยจะมีความแคบที่สุดกว่า X2 ทุกรุ่นนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย X2 เขาจะออกมาเท่าที่ผมจำได้นะน่าจะประมาณ3รุ่นแล้วก็คือ X2 เวอร์ชันปกตินะครับจะเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งนะครับแล้วก็ตรงกลางจะมีความกว้างที่สุดนะครับต่อมาก็รุ่นนี้ครับ X2H นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยจะมีความสูงแล้วก็จะมีความบานออกกว่าใครเพื่อนนะครับแล้วก็ตัวล่าสุดตัวนี้ครับ X2N นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยจะมีความนูนโด่งเหมือนตัวเมื่อกี้นะครับแต่ตรงกลางจะมีความแคบที่สุดนะครับนั่นแหละครับคลิปวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่า X2N มีความสามารถยังไงแล้วก็ถ้าใครสนใจเมาส์จาก Pulsar ในตระกูล X2 เนี่ยควรเลือกตัวไหนดีคลิปนี้จะเล่าให้ฟังครับก็ตัวนี้ครับ X2N นะครับเวอร์ชันมีเดียมนะครับไซส์ปกติแล้วก็ X2N mini นะครับเวอร์ชันเล็กแล้วก็ตัวนี้ครับจะเป็นเวอร์ชัน Crazy Light ด้วยผมรู้สึกว่าช่วงระยะหลังๆเนี่ย Pulsar เขาจะทำเมาส์เป็นเวอร์ชัน Crazy Light แล้วก็คือจะมีการลดน้ำหนักที่เบากว่ารุ่นปกตินะครับ X2N เนี่ยไม่มีเวอร์ชันธรรมดานะครับจะมีแค่เวอร์ชัน Crazy Light ส่วนของในกล่องก็จะเหมือนกับเมาส์อื่นๆของ Pulsar ครับอย่างแรกก็คือเมาส์นะครับอันนี้เวอร์ชันธรรมดาอันนี้เวอร์ชันมินินะครับเปรียบเทียบไซส์กันสังเกตนะครับตรงกลางจะมีความแคบนะครับแล้วก็ส่วนท้ายจะมีความโด่งนะครับเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งแต่ส่วนท้ายเนี่ยจะมีความโด่งกว่าเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งปกตินะครับสายเคเบิลครับสีเดียวกับตัวเมาส์ครับแล้วก็อันนี้เป็นหน้าตาตัวรับ 8K ครับซึ่งตัวรับนี้ยังเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่เพราะว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ยเราจะเห็นในเมาส์ FS1 ของ Pulsar นะครับอันนั้นผมชอบมากเลยเพราะว่ามันจะมีปุ่มปรับเปลี่ยน TPI กับ Cooling Rate นะครับเราสามารถแตะแล้วก็สามารถเปลี่ยน TPI ได้เลยมันง่ายมากอันนั้นก็รอแล้วกันนะครับ FS1 เราน่าจะได้เห็นกันต่อไปก็เป็น Fit Dot ครับเวอร์ชันตัวนี้ให้ Fit Dot มาด้วยเพื่อความลื่นขั้นสูงสุดนะครับแล้วก็จะเป็นสติกเกอร์ Crazy Light ครับแล้วก็การ์ดสะสมครับซึ่งเป็นจุดเด่นของ Pulsar เลยนะครับส่วนสีครับเขาจะมีอยู่3สีนะครับคือขาวดำแล้วก็สีฟ้าตัวนี้นะครับโอเคมาดูเรื่องของน้ำหนักกันเริ่มจากเวอร์ชันมีเดียมก่อนนะครับเวอร์ชันปกตินะครับน้ำหนักอยู่ที่ 46.2 ถือว่าเบานะครับเพราะว่าด้วยความที่เป็นเวอร์ชัน Crazy Light ด้วยนะครับแล้วก็เวอร์ชันมินินะครับ X2N mini อยู่ที่40.9 ถือว่าเบามากๆนะครับซึ่งมาเวอร์ชัน Crazy Light ของ Pulsar เนี่ยเขาจะมีการลดทอนสัดส่วนหลายๆอย่างนะครับให้ตัวเมาส์มีความเบาที่สุดตรงนี้ครับเป็นสวิตช์เปิดปิดตัวเมาส์ครับสังเกตว่ามันจะเป็นแบบสวิตช์เล็กๆเลยแล้วก็อันนี้เปลี่ยน DPI ครับเพื่อที่จะทำการลดน้ำหนักให้มากที่สุดนะครับแล้วก็สังเกตนะครับพวกแผง PCB เขาจะมีการเจาะรูจะมีการตัดให้เล็กลงแล้วก็จะมีเจาะรูเพื่อลดน้ำหนักด้วยสังเกตเลยจะเขียนคำว่า Crazy Light แล้วก็จะมีรูเยอะแยะเลยนะครับนี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวเมาส์เบานะครับแต่มีความแข็งแรงมากๆอันนี้ผมบีบจริงๆนะผมบีบแบบบีบแรงจริงๆนะตัวเมาส์ไม่มีอาการกรอบแกรบครับโครงสร้างแข็งแรงมากๆอันนี้ซึ่งเป็นเรื่องมาตรฐานของ Pulsar อยู่แล้วครับนี่เวอร์ชันปกติแข็งแรงมากขอเริ่มจากรูปทรงก่อนแล้วกันนะครับเล่าในเวอร์ชันมีเดียมแล้วกันเมาส์ X2 เนี่ยมันจะเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งครับหน้าต่ำท้ายโด่งนะครับเพียงแต่เวอร์ชัน N X2N กับ X2H นะครับด้านท้ายจะมีความโด่งนะครับแล้วก็ X2N เอกลักษณ์เลยคือ N ที่ย่อมาจาก narrow แปลว่าแคบนะครับแปลว่าตรงกลางเนี่ยเขาจะมีความแคบที่สุดนะครับพอเมาส์แคบเนี่ยผมรู้สึกว่าการจับแบบ claw grip หรือว่า finger tip จะทำได้สะดวกมากนะครับเพราะว่านิ้วโป้งกับนิ้วหน้าของเรามันจะมีการคีบตัวเมาส์ที่ทำได้ถนัดมากๆกระชับมากๆนะครับซึ่งหน้ากล่องเขาจะเขียนไว้เลยนะครับ for claw and relax claw grip นะครับก็นี่แหละX2N นะครับออกแบบมาเพื่อการจับแบบ claw grip นะพอตรงกลางมันแคบครับผมรู้สึกว่านิ้วของเราเวลาจับตัวเมาส์คีบตัวเมาส์มันจะไม่ถ่างมากนะครับรู้สึกว่าทำได้กระชับดีแล้วก็ยกตัวเมาส์ได้ง่ายครับยิ่งตัวเมาส์แคบเท่าไหร่เราจะยิ่งยกตัวเมาส์ได้ง่ายแค่นั้นนะครับรู้สึกว่าเวลาฟลิกตัวเมาส์เปลี่ยนเป้าอะไรไปมายกตัวเมาส์กระแทกตัวเมาส์รู้สึกทำได้ง่ายดีมันจะเหมือนเราคีบวัตถุบางอย่างที่มีน้ำหนักเบามากๆแล้วก็แคบมากๆนะครับภาพนี้จาก RealShape ครับเป็นภาพเปรียบเทียบเมาส์ X2 ทั้ง3รุ่นนะครับผมขอเปรียบเทียบเวอร์ชันมินิแล้วกันนะครับเพราะว่าในบ้านผมมีเวอร์ชันมินิทุกตัวเลยสังเกตส่วนท้ายนะครับเส้นสีเหลืองกับเส้นสีฟ้านะครับ X2H กับ X2N จะมีความโด่งทั้งคู่นะครับเพียงแต่ว่า X2H เนี่ยส่วนท้ายจะมีความอ้วนกว่า X2N นะครับแล้วก็ความแคบครับสังเกตว่าเส้นสีฟ้าครับซึ่งเป็น X2N จะมีความแคบมากที่สุดนะครับก็3เวอร์ชันนี้นะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกันผมมีความรู้สึกว่า X2N ดูจะใหญ่กว่าใครเพื่อนนะครับส่วนท้ายมีความนูนโด่งอันนี้ X2H นะครับ X2H ส่วนท้ายมีความนูนโด่งทั้งคู่เพียงแต่ว่า X2H นะครับมันจะมีความกว้างเพิ่มขึ้นมาความกว้างในส่วนท้ายเนี่ยจะมีความอ้วนตรงเนี้ยส่วนบริเวณนี้จะอ้วนกว่า X2N
X2N ตรงนี้โด่งก็จริงแต่ส่วนท้ายมันไม่ได้อ้วนมากนะครับแล้วก็เรื่องของความแคบครับ X2N มีความแคบที่สุดแล้วก็อันนี้ X2 เวอร์ชันปกติมันจะมีความกว้างมันจะไม่เว้าเลย X2N เวอร์ชันปกติมันจะไม่ค่อยเว้าเลยนะครับลองเปรียบเทียบดูสังเกตนะครับแคบกว่าอย่างชัดเจน X2H ก็แคบเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า X2N แคบกว่าส่วนตัวนี้ครับ X2N เวอร์ชันมีเดียมนะครับผมรู้สึกว่าค่อนข้างเป็นเมาส์หน้าต่ำไทโด่งที่มีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับคือความยาวเนี่ยยาวพอๆกับ G Pro เลยนะครับถ้าเกิดเราจับผมรู้สึกว่าให้ความรู้สึกเหมือน G Pro เลยคือมันจะมีความเต็มไม้เต็มมือมากๆเพียงแต่ว่าตรงกลางจะมีความแคบกว่า G Pro แล้วก็ส่วนท้ายจะมีความนูนโด่งกว่า G Pro นะครับอันนี้เป็นภาพจาก Euroshape นะครับผมขอเปรียบเทียบกับ Super Stride และกันที่กำลังเป็นกระแสในช่วงนี้ครับสังเกตว่าความยาวเนี่ยต่างกันมิลเดียวผมถือว่ามันเป็นเมาส์ใหญ่ทั้งคู่นะครับแล้วก็ความสูง40มิลเท่ากันเพียงแต่ว่าเจ้า X2N นะครับส่วนท้ายจะมีความสัมผัสกับอุ้งมือมากๆเลยจะมีความแนบกระชับกับอุ้งมือมากๆนะครับก็ผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับถ้าเกิดใครเคยใช้ G Pro มาก่อนแล้วรู้สึกว่าอยากจะได้เมาส์ที่กระชับในส่วนอุ้งมือแล้วก็อยากจะได้เมาส์ที่แคบกว่า G Pro ผมคิดว่า X2N เวอร์ชันมีเดียมคือคำตอบแล้วก็ภาพนี้ครับ X2N เวอร์ชันมินินะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ ATK Duck Bill ผมรู้สึกว่ามันมีความใกล้เคียงกันมากๆเลยเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งแล้วก็ส่วนท้ายนูนนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยแคบพอๆกันเลยนะครับรู้สึกว่าเจ้า X2N มีความคล้ายกับ Duck Bill มากๆโอเคครับไงให้ดูนะครับนี่คือหน้าตาของเจ้าเซนเซอร์ XS1 ครับซึ่งเป็นเซนเซอร์ตัวท็อปของ Pulsar ครับก็เปรียบเทียบกับพวก3950นั่นแหละนะครับ DPI สูงสุดอยู่ที่ 32,000 นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับ MCU ตัวประมวลผลนะครับดำๆเล็กๆตรงนี้นะครับตัวนี้ใช้เป็นซีรีส์ Nordic 52840นะครับก็ถือว่ายังไม่ได้ใหม่มากนะแล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ครับส่วนท้ายตรงนี้แบตเตอรี่ครับ200มิลลิแอมป์นะครับก็เพื่อที่จะทำให้น้ำหนักเบาที่สุดครับก็ใช้เป็นแบตก้อนเล็กครับผมไม่แน่ใจเรื่องของชั่วโมงการใช้งานนะแต่ก็น่าจะประมาณ100ต้นๆนะครับแล้วก็มาดูอีกเรื่องนึงคือเรื่องของสวิตช์คลิกครับอันนี้เป็นสวิตช์ครับซึ่งเวอร์ชันเก่าๆของ Crazy Light เนี่ยเขาจะใช้เป็น FE สวิตช์นะครับซึ่งตัวสวิตช์ตรงเนี้ยเขาจะเขียนว่า Pulsar เลยนะครับก็น่าจะเป็นสวิตช์ที่ Pulsar พัฒนาเองนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาเอาของเจ้าไหนมาปรับปรุงหรือเปล่านะแต่ก็น่าจะเป็นพวก FE หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวมาฟังเสียงการคลิกนิดนึงครับคือฟีลลิ่งผมคิดว่าคล้ายๆ Omron Optical เลยนะตัวสวิตช์มีความนิ่งดีนะครับผมรู้สึกว่าระยะหลังๆ Pulsar สวิตช์เขาโอเคขึ้นมากแล้วนะไม่เจอปัญหาแบบรุ่นก่อนๆนะครับตัวนี้ใช้แรงไม่เยอะคลิกไวมากสแปมได้รัวมากสคอร์วิวเหมือนเดิมครับ Pulsar สามารถตั้งค่าผ่านซอฟต์แวร์ครับชื่อ Bibimbap นะครับเป็นเว็บซอฟต์แวร์กดเข้ามาก็หน้าแรกครับจะเป็นการรวบรวมข้อมูลของเมาส์ตัวนี้นะครับก็ให้มาดูที่ Customize นะครับเป็นการ Remap ปุ่มข้ามไปแล้วกันเนาะต่อไปเรื่องของเซตค่า DPI ครับสูงสุด 32,000 นะครับซึ่งวิธีเปลี่ยน DPI ครับปุ่มเล็กๆตรงนี้นะครับนี่หรือว่าจะมาเปลี่ยนในซอฟต์แวร์ก็ได้แล้วก็ Point Rate ครับสูงสุดที่ 8,000 เราเซต 8,000 เลยแล้วกันแล้วก็ตรงนี้ครับ Mouse Rotation สามารถปรับได้เหมือนกันLead Body Tan ครับมี3ค่าครับ 0.7 ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้การตั้งค่าเซนเซอร์ Motion Sync Ripple Control Angle Snap ปรับได้แล้วก็ Turbo Mode ก็อย่างที่เรารู้กันครับก็คือตัวเมาส์จะมีค่า latency ที่ต่ำมากคลิกแล้วส่งสัญญาณได้ไวแต่ก็อาจจะกินพลังงานเยอะเป็น2เท่าเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ Debug Time ก็แนะนำให้ปรับราวๆ 3-4-5 นี่แหละแล้วก็สายล่างตรงนี้ครับเรื่องของปริมาณแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่นะครับแล้วก็ความเข้มข้นของสัญญาณนะครับว่าบนโต๊ะเราเนี่ยการส่งสัญญาณมันดีไหมนะครับถ้าเกิดมันดีมันก็จะขึ้นเต็มหลอดแบบนี้นะครับ Polling Rate ครับสูงสุดที่ 8,000 ยาวๆนะครับแน่นอนมากโอเคครับพาร์ทสำคัญความรู้สึกในการใช้งานครับก็เหมือนเดิมเอาไปเทสมาทั้งคู่เลยทั้งไซส์มีเดียมแล้วก็มินิเลยส่วนตัวนะอันนี้ส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมชอบมินิมากกว่าคือมินิมันเป็นไซส์เล็กก็จริงนะครับแต่มันไม่ได้เล็กเหมือนเมาส์อื่นๆมันยังพอมีความแบบกลางๆค่อนไปทางเล็กแล้วก็แอบแบบมีความกลางๆสูงคือผมจับตัวนี้ผมเป็นคนมือใหญ่มาจับตัวนี้แล้วไม่รู้สึกเล็กเลยรู้สึกว่ามันใหญ่ดีมันยาวดีแล้วก็ส่วนท้ายมีความกระชับกับอุ้งมือดีแต่ถ้าเกิดตัวไซส์มีเดียมไซส์มีเดียมผมรู้สึกว่าเป็นเมาส์ที่ค่อนข้างใหญ่คือมันมีความใหญ่เทียบเท่า G Pro เลยเทียบเท่าไอ้ Super Style ที่ผมให้ดูช่วงต้นนะคือมันยาวไม่พอนะครับมันยาวเท่า G Pro ไม่พอนะครับส่วนท้ายยังมีความนูนโด่งกว่า G Pro อีกเพราะฉะนั้นคนที่ใช้ G Pro มาก่อนคิดว่าตัวนี้น่าจะเข้ากับมือเพื่อนๆแน่นอนแล้วก็ส่วนท้ายมันจะมีความนูนโด่งกว่า G Pro มันจะมีความกระชับกับเรานะครับเวลาการจับแบบคอกริปแล้วชอบที่จะมีอะไรดันอุ้งมือนะครับ
ผมรู้สึกว่าสิ่งเนี่ยมันจะทำให้เราควบคุมตัวเป้าได้ดีเวลาเราสะบัดแรงๆแล้วเราจะหยุดตัวเมาส์การที่ใช้อุ้งมือช่วยหยุดผมคิดว่าจะทำได้ง่ายมากๆแล้วก็แน่นอนครับจุดเด่นของเขาคือตรงกลางมันจะแคบใช่ไหมพอตรงกลางแคบผมรู้สึกว่าเวลาจับแบบคอ aggressive คอ relax คอรู้สึกว่าเวลาเราจิกตัวเมาส์เข้าไปมันจะค่อนข้างกระชับนิ้วมือดีนะครับนิ้วโป้งกับนิ้วนางมันจะมีความใกล้กันมากขึ้นพอใกล้กันมากขึ้นผมรู้สึกว่ามันจะทำให้เหมือนแบบมือเรามันเป็นธรรมชาติมากขึ้นคือมันจะไม่ได้กางออกเหมือนพวกเมาส์ X2 ธรรมดาอันนี้ครับเป็น X2 เวอร์ชันปกติสังเกตตรงกลางมันจะกว้างมากเลยนะครับนิ้วของเรานิ้วนางกับนิ้วก้อยมันก็จะมีความกางออกนะครับรู้สึกว่าพอแคบแล้วเราสามารถหยิบตัวเมาส์ได้ดีจิกตัวเมาส์ได้ดียกตัวเมาส์ได้ง่ายกว่าแน่นอนครับเพื่อนๆคงมีคำถามว่าเมาส์ X2 ทั้ง3รุ่นที่ออกมาเนี่ยควรจะเลือกตัวไหนดีผมขอเล่าคร่าวๆแล้วกันนะครับเริ่มจากตัวแรกเป็นตัวออริจินัลเลยนะครับ X2 เวอร์ชันปกติมันจะเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งนะครับแล้วก็ส่วนบริเวณตรงเนี้ยมันจะมีความเตี้ยมันจะไม่นูนโด่งเลยนะครับแล้วก็จะมีความกว้างจะไม่เว้าเลยนะครับสังเกตด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นเส้นตรงเลยผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยเหมาะกับการจับแบบคอกริปแล้วก็พวกรีแลกคอมากๆคือเวลาเราจับรีแลกคอเราก็จะไม่ชอบให้อะไรมันชนอุ้งมือใช่ไหมเราก็จะมีความอิสระในการเคลื่อนไหวเป้านะครับในการเคลื่อนไหวเป้าในแนวขึ้นลงนะครับตรงนี้จะทำได้ง่ายที่สุดนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรชนอุ้งมือนะครับก็รู้สึกว่าเป็นเมาส์ที่มีความมั่นคงเพราะว่าตรงกลางกว้างนะครับส่วนตัวนี้ครับ X2H นะครับ H ที่ย่อมาจาก hum นะครับส่วนท้ายจะมีความนูนโด่งมากที่สุดจุดสูงสุดของตัวเมาส์ครับจะอยู่บริเวณค่อนไปด้านหลังนะครับจะมีความแตกต่างกับตัวเมื่อกี้อันนี้จะอยู่ด้านหลังแล้วก็ส่วนบริเวณอุ้งมือตรงนี้ครับตรงเนี้ยมันจะมีความอ้วนมากจะมีความสูงจะมีความอ้วนจะมีความบานออกมากๆนะครับแล้วก็ตรงกลางแคบก็จริงแต่ก็อาจจะแคบไม่เท่า X2N นะครับการจับนะครับผมรู้สึกว่าคนที่จับแบบ aggressive core ชอบจิกตัวเมาส์ชอบที่จะมีอะไรซัพพอร์ตกับอุ้งมือเรารู้สึกว่าตัวนี้ทำได้ดีมากแล้วก็ผมรู้สึกว่า X2H เนี่ยเป็นเมาส์ที่รู้สึกว่าจับได้นิ่งมากที่สุดเพราะว่าส่วนความอ้วนของส่วนท้ายเนี่ยมันจะมีความแนบกับอุ้งมือเราเวลาเราฟลิกเป้าสะบัดไปแล้วเราต้องการที่จะหยุดเนี่ยรู้สึกว่าการที่มีอุ้งมือมาช่วยในการหยุดตัวเมาส์จะทำได้ดีซึ่งตัวนี้ทำได้ดีครับเวลาฟลิกตัวเมาส์ยกตัวเมาส์สะบัดไปแล้วต้องการหยุดเปลี่ยนเป้าไวๆตัวนี้ทำได้ดีมากส่วนน้องเล็กครับ X2N ตัวนี้ผมรู้สึกว่าตรงกลางแคบโอเคเราจิกตัวเมาส์ได้ดีจับได้กระชับดีนะครับแล้วก็ส่วนท้ายมีความนูนโด่งเพียงแต่ว่าจะนูนโด่งแล้วก็จะอ้วนไม่เท่า X2H ตัวเมื่อกี้นะครับแล้วก็จุดสูงสุดของตัวเมาส์ผมรู้สึกว่าจะอยู่ค่อนไปกลางๆหน่อยคือเมื่อกี้ X2H มันจะอยู่ด้านหลังใช่ไหมครับอันนี้จะอยู่เกือบกลางๆหน่อยรู้สึกว่ามีความจับได้ง่ายกว่า X2H คือ X2H เมื่อกี้มันจะแนบกับอุ้งมือเลยเราก็อาจจะรู้สึกอึดอัดได้อันนี้มันแล้วแต่คนนะแต่ส่วนตัวผมจะชอบ X2N มากกว่า X2H เพราะว่าไม่ชอบให้อะไรมันแนบกับอุ้งมือมากคือตัวนี้จะมีอิสระมากกว่า X2H นะครับแล้วก็ตรงกลางแคบจิกเมาส์ได้ดียกตัวเมาส์ได้ดีมีความพริ้วสูงนะครับนั่นแหละผมรู้สึกว่า X2N mini ไม่เล็กเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ X2N เวอร์ชันมีเดียมนะครับค่อนข้างใหญ่พอสมควรใหญ่เทียบเท่า G Pro เลยก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆแต่ถ้าเกิดคนมือใหญ่แบบผมสามารถจับเวอร์ชันมินิได้เหมือนกันแล้วก็ X2N เวอร์ชันมีเดียมผมมีความรู้สึกว่าเป็นเมาส์ที่ค่อนข้างใหญ่ถ้าใครเคยจับ G Pro มาก่อนฟีลลิ่งคล้ายๆกันเลยใหญ่พอๆกันเลยแล้วก็คนที่จับแบบปาล์มกริปเป็นหลักคิดว่าเวอร์ชันมีเดียมคือคำตอบนั่นแหละครับพาวซ่าเพิ่งวางขายนะครับผมก็จะทิ้งช่องทางการซื้อไว้จากเว็บไซต์ Official ของเขานะครับก็สำหรับคนที่ไม่ต้องการรอนะครับก็ได้ของเลยแล้วก็ส่งค่อนข้างไวครับประมาณวัน2วันก็ถึงไทยแล้วส่งมาจากเกาหลีนะรู้สึกแล้วก็ถ้าเกิดใครที่รอเวอร์ชันศูนย์ไทยก็น่าจะรออีกนิดนึงนะครับถ้าเกิดเวอร์ชันศูนย์ไทยวางขายเมื่อไหร่นะเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับก็จะมีของร้าน Mouse Innovation ครับที่บอกว่าจะนำเข้ามานะครับทั้ง X2N ตัวนี้นะครับแล้วก็ Pulsar FS1 Waxy นะครับที่เป็นเมาส์ร่วมมือกันก็ Mouse Innovation จะนำเข้ามาเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเขาวางขายเมื่อไหร่ผมจะทิ้งช่องทางการซื้อไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับประมาณนี้ครับไปช้อปปิ้งแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะตามหาเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งตรงกลางแคบน้ำหนักเบาแนะนำครับ X2N Crazy Light ทั้ง2ไซส์ครับ